เขาลือว่าเจ้าภาพใจดีประเดี๋ยวคงมีรางวัล ไอ้เมินไม่ต้องร้อง ทำไมอ่ะ เอาไว้ร้องภาค 4 ต้องร้องภาคสี่ เออ ไม่เขาบอกว่าเจ้าภาพนี้ใจดีก็ร้องแซวหน่อยเผื่อเขาจะเดินให้รางวัลเลย จริงเหรอ ก็เผื่อพวกท่านได้ผมท่านก็ได้เผื่อ ให้ ให้ ได้เข้า2 คนเลย ใช่ งั้นมึงจะเหล่สักกระเบื้องไหมล่ะ มันจะดีเหรอพวกท่านมันจะเลยไปครึ่งคืนแล้วนะ ไอ้หมื่นสี